กคนรู้จักซาลาดินผู้พิชิตกรุงเยรูซาเล็มกันไหมคะเดี๋ยววันนี้วิวเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะวิจารณ์ชาแนลพอยต์วิวค่ะเวลาที่พูดถึงสงครามครูเสดแล้วพูดชื่อซาลาดินขึ้นมาเนี่ยนะคะใครที่เคยดูหนังเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยน่าจะคุ้นชื่อกันดีเพราะว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์ชื่อดังมากๆในยุคสงครามครูเสดค่ะประเด็นก็คือภาพของซาลาดินเนี่ยนะเวลาที่มีคนเล่าออกมาภาพนึงก็จะบอกว่าเป็นตัวร้ายเป็นคนโหดร้ายอีกภาพนึงจะบอกว่าเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆขนาดที่ศัตรูเนี่ยยังยอมรับเลยคำถามก็คือสรุปแล้วซาลาดินเป็นใครมีวีรกรรมอะไรและเขาจะเป็นเวโหดร้ายหรือว่าเป็นเวสุภาพบุรุษกันแน่วันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเขามาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยช่วงนี้กระแสท่องเที่ยวอียิปต์มาแรงตาม The Grand Egyptian Museum พิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างเพื่ออารยธรรมใดอารยธรรมหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ใครอยากไปเห็นอารยธรรมอียิปต์ที่ยิ่งใหญ่ถึงในประเทศอียิปต์เลย Point View on Tour เปิดทัวร์อียิปต์ประจำค่ะมีหลากหลายโปรแกรมแต่ละโปรแกรมออกแบบมาให้เหมาะกับแต่ละคนแล้วใครอยากเดินเน้นพิพิธภัณฑ์เลยมีเวลาน้อยก็มีโปรแกรมให้ใครอยากไปเที่ยวครบในอียิปต์มีเวลาชิลๆก็มีให้เช่นกันนะคะอย่าลืมรีบติดต่อมาค่ะซาลาดินเนี่ยนะคะมีชื่อเต็มๆว่าซาลาอุดดินยูซุฟอิบอายูบค่ะซึ่งซาลาดินคนนี้เขาเป็นกษัตริย์ของฝั่งมุสลิมคือเป็นมุสลิมชาวเคิร์ดนะเพราะว่าในสมัยสงครามครูเสดก็คือช่วงเวลาที่คริสเตียนเนี่ยตีกับมุสลิมใช่ไหมคะเพื่อแย่งกรุงเยรูซาเล็มกันเขาเนี่ยเกิดประมาณช่วงปีคริสต์ศักราชที่1137ถึง1138ค่ะในบริเวณดินแดนเมโสโปเตเมียนะคะหรือก็เท่ากับประมาณแถวอิรักปัจจุบันนี้นี่แหละในวัยเด็กของเขาเนี่ยนะเราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยค่ะรู้แค่ว่าเขาเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นปกครองแล้วก็เป็นสายทหารนะคะแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องอพยพทั้งครอบครัวหนีมาอยู่ที่เมืองดามัสกัสก่อนที่จะเติบโตกลายเป็นซาลาดินที่เดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปค่ะว่าเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรยังไงบ้างนะทีนี้ประเด็นก็คือที่กรุงดามัสกัสที่เขาย้ายมาเนี่ยยุคนั้นมันเป็นยุคที่ร่ำรวยมากถือว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจศูนย์กลางนึงเลยแหละและในยุคนั้นจะมีผู้ปกครองผู้โด่งดังมากๆอยู่คนนึงชื่อว่านูอาร์ดินเป็นคนที่ถ้าไปดูประวัติฝั่งมุสลิมเนี่ยนะเป็นคนมีคุณธรรมเป็นคนกล้าหาญได้เงินมาก็คือเอาไปสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะหมดไม่ว่าจะเป็นมัสยิดโรงเรียนโรงพยาบาลและที่สำคัญนูอาร์ดินคนนี้เป็นคนที่มีแนวคิดเคร่งมากๆในเรื่องของศาสนาค่ะทีนี้ในช่วงที่ซาลาดินเกิดมาเนี่ยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านสงครามครูเสดครั้งที่1มาแล้วค่ะก็คือครูเสดครั้งที่1เกิดจากการที่ชาวคริสต์รู้สึกว่าทำไมเยรูซาเล็มอันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราถึงมีชาวมุสลิมยึดอยู่ก็เลยบุกมาแล้วก็ยึดเมืองเยรูซาเล็มไปแล้วก็ยังยึดพื้นที่อื่นๆรอบๆนั้นอีกจนกระทั่งตั้งขึ้นมาเป็นรัฐครูเสดค่ะส่วนพวกมุสลิมทั้งหลายที่โดนยึดพื้นที่ไปก็แตกแยกกันเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยแล้วตีกันเองด้วยก็เลยไม่สามารถรวมพลังเอาชนะชาวคริสต์ได้ค่ะทีนี้ซาลาดินก็เติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศเหล่านี้เติบโตมาโดยเห็นแนวคิดเห็นผลงานของนูอาร์ดินเสมอเลยแล้วก็ใกล้ชิดด้วยดังนั้นเขาเติบโตมาโดยรู้บริบทนี้แล้วก็ได้ศึกษาอิสลามได้ศึกษาแนวคิดของนูอาร์ดินตัวซาลาดินเองเนี่ยนะคะก็เลยมีปณิธานค่ะไม่ใช่แค่ว่าอยากจะไปยึดกรุงเยรูซาเล็มคืนอยากจะเอาชนะพวกครูเสดแต่เขามีแนวคิดด้วยว่าเขาอยากจะรวบรวมรัฐอิสลามทั้งหลายที่แตกแยกเนี่ยกลับมาเป็นหนึ่งให้ได้ระหว่างนั้นเขาก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆได้มีโอกาสออกรบตามศึกต่างๆบ้างเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสงครามนะและด้วยความที่ลุงของเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าเขาด้วยแล้วก็เป็นนักรบที่เก่งคนนึงก็บ่มเพาะขึ้นมาจนเขาเนี่ยเริ่มเป็นนายทหารที่มีความสามารถละปรากฏว่าในช่วงเวลาที่เขาอายุแบบ20ต้นๆเนี่ยซาลาดินกับลุงเนี่ยก็ถูกสั่งว่าให้ไปปกป้องอียิปต์ซิเพราะว่าบริเวณอียิปต์เนี่ยกำลังโดนชาวคริสต์มารุกรานเนื่องจากชาวคริสต์เห็นแล้วว่าโอ้ยมุสลิมแถวนี้อ่อนแอแล้วซาลาดินกับลุงเนี่ยรอบนั้นก็น่าจะปกป้องอียิปต์เอาไว้ได้แหละก็เลยอยู่อียิปต์ไปยาวๆเลยนะคะคอยป้องกันคอยอะไรจนอายุของซาลาดินเนี่ยก็ล่วงเข้าวัย30ในขณะที่ลุงของซาลาดินก็ป่วยแล้วก็ตุยจากไปก่อนดังนั้นพอตำแหน่งหัวหน้าว่างซาลาดินก็เลยมีโอกาสได้ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าคนถัดไปค่ะประเด็นก็คือการขึ้นเป็นตำแหน่งสูงในวัย30กว่าเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าคนก็คือมีแต่แบบเสือสิงกระทิงแรดเต็มไปหมดเดี๋ยวคนนั้นอยากด้วยค่ะเก้าอี้คนนี้อยากได้ตำแหน่งนู่นนี่ซาลาดินก็เลยได้ฝึกผลงานของตัวเองตั้งแต่วัยประมาณนั้นนะคะด้วยการรู้จักว่าต้องหนักยังไงต้องเบายังไงต้องใช้หัวแบบไหนจัดการกับคนยังไงเริ่มต้องมีลูกเล่นเริ่มต้องอยู่เป็นเริ่มต้องมีตั้งแต่แบบสร้างฐานอำนาจของตัวเองเช่นใครเป็นคนที่จงรักภักดีกับฉันเอามาอยู่ใกล้ๆตัวเริ่มต้องเลี้ยงคนให้รักตัวเองส่วนใครที่กบฏใครที่คิดร้ายกับฉันจัดการไปให้หมดถึงขั้นที่ว่าจะเป็นใหญ่ใจต้องเหี้ยมถ้าสมมติว่าคนมันไม่โอเคมันคิดกบฏจะต้องฆ่าคนเป็นพันก็ต้องทำนะคะอันนี้คือสำหรับพวกทหารที่เป็นผู้ใต้ปกครองของตัวเองในขณะที่ในด้านการปกครองแบบปกครองประชาชนเนี่ยซาลาดินก็ต้องใช้หัว
หนักเหมือนกันแหละเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ชาวอียิปต์แต่มาปกครองประชาชนชาวอียิปต์ดังนั้นถ้าสมมติว่าใช้ไม้แข็งประชาชนพร้อมจะลุกฮือแน่ๆเพราะว่าแกเป็นชาวต่างชาติแล้วแกมาทำแบบนี้กับพวกเราไม่โอเคซาลาดินก็เลยต้องเปิดใจนะคะแล้วก็พยายามทำความรู้จักกับชาวอียิปต์ถึงขั้นจ้างคนมาเลยบอกว่าไปสำรวจซิมารยาทแบบชาวอียิปต์เป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงเศรษฐกิจของอียิปต์เป็นแบบไหนคนต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรนะด้วยความที่ซาลาดินเหมือนเข้าใจบรรยากาศเข้าใจทุกสิ่งอย่างเขาก็อยู่ตรงนั้นได้ยาวค่ะแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆเพิ่มอำนาจของตัวเองมากขึ้นและพร้อมกันนั้นเขาก็ไม่ได้เพิ่มแค่อำนาจทางการทหารแต่ว่าเขาเพิ่มรายได้ของตัวเองด้วยเนื่องจากเขาลงทุนทำการเกษตรในอียิปต์คืออียิปต์มันเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเมื่อเทียบกับตะวันออกกลางตรงอื่นๆเขาก็ลงทุนทำการเกษตรก็เลยมีรายได้ทั้ง passive ทั้ง active income อะไรรวยขึ้นอำนาจก็เพิ่มขึ้นซึ่งในระหว่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาปกครองอียิปต์แบบในฐานะกษัตริย์หรืออะไรนะคะเขาคือคนที่เป็นเหมือนทหารที่เป็นทหารใหญ่ๆคนนึงในอียิปต์แค่นั้นน่ะจนกระทั่งข้ามมาปี 1171 เขาถึงสามารถโค่นผู้นำอียิปต์ตัวจริงลงได้แล้วเขาก็ตั้งราชวงศ์เขาเลยชื่อว่าราชวงศ์อายูบิดซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะที่ซาลาดินเข้าไปปกครองชาวอียิปต์ยังไม่ใช่ชาวมุสลิมด้วยซ้ำชาวอียิปต์ยังนับถือศาสนาโบราณอะไรของเขาอยู่ยังแบบว่าเป็นคริสต์บ้างเป็นนูนบ้างนี่บ้างผสมปนเปกันซาลาดินนี่แหละพอยึดอียิปต์ได้ค่อยๆเผยแผ่ศาสนาอิสลามเข้าไปเริ่มตั้งโรงเรียนสอนศาสนาตามที่ต่างๆและในจังหวะนั้นเองเขาก็เริ่มมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจจนเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาไม่จำเป็นต้องเชื่อนูอัลดินอีกต่อไปนูอัลดินเจ้านายเก่าคนนั้นน่ะที่แบบอยู่ที่เดิมนู่นเลยเขาก็เลยเริ่มส่งสวยน้อยลงตัวนูอัลดินเองก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ่ะสวยฉันเริ่มขาดหายแล้วนะเริ่มไม่ส่งมาแล้วนะคิดอะไรอยู่หรือเปล่าแถมพอจะคุยกันอะไรกันซาลาดินก็ดูหลบหน้ามันตุกติกแน่ๆละมันก็มีคนแก้ตัวให้ซาลาดินนะว่าก็ซาลาดินเนี่ยมีแนวคิดอยู่ในหัวว่าอยากจะยึดเยรูซาเล็มคืนอยากจะรวมรัฐอิสลามเป็นหนึ่งถ้ามัวแต่เป็นลูกน้องเขาเป้าหมายมันไม่ได้สำเร็จแน่ๆเขาก็เลยต้องคิดว่าต้องแยกออกมานะคะอันนี้คือสำหรับแฟนคลับซาลาดินเขาก็จะบอกแบบนี้ใดๆก็ตามก็เรื่องมันก็เป็นแบบนี้และแล้วในที่สุดค่ะหลังจากที่ตึงเปรี้ยกันมาระยะใหญ่ๆในปี 1174 เนี่ยนูอัลดินก็ตัดสินใจแล้วว่าไม่ได้ฉันจะต้องบุกไปจัดการซาลาดินให้เรียบเอาให้สิ้นซากปรากฏว่าบุกไปยังไม่ทันถึงเลยตัวเองป่วยตุ้ยก่อนดังนั้นซาลาดินก็เลยอาศัยจังหวะนั้นนะคะบุกกรุงดามัสกัสเลยจากนั้นเขาก็ก้าวขึ้นไปปกครองกรุงดามัสกัสเองค่ะแปลว่าตอนนี้ซาลาดินปกครอง2เมืองพร้อมกันแล้วนะทั้งดามัสกัสทั้งอียิปต์ยังไม่พอซาลาดินยังใช้วิธีแต่งงานกับภรรยาม่ายของนูอัลดินอีกซึ่งภรรยาคนนี้เป็นลูกของสายตระกูลใหญ่ตระกูลนึงเลยดังนั้นอยู่ดีๆซาลาดินก็คือเคลมทุกอย่างของนูอัลดินมาได้ในวันเดียวลูกก็ยึดมาแล้วบอกว่าฉันจะสำเร็จราชการเมียก็ยึดมาแล้วแต่งงานใหม่เมืองก็ยึดมาด้วยซาลาดินก็เลยกุมอำนาจแทบทุกอย่างทั้งแบบ2ตระกูลทั้ง2เมืองในช่วงเวลานั้นเลยค่ะทีนี้ถามว่าแล้วซาลาดินเนี่ยจะพิชิตเยรูซาเล็มได้ยังไงโอ้โหบอกเลยว่าพูดง่ายแต่ทำยากค่ะเพราะว่านอกจากจะต้องไปสู้กับชาวคริสต์พิชิตเยรูซาเล็มกลับมาแล้วยังต้องรวมมุสลิมให้เป็นปึกแผ่นอีกดังนั้นช่วงเวลา10ปีนะคะตั้งแต่ปี 1175 ถึง 1185 เนี่ยซาลาดินคือทำสงครามตลอดเวลาทั้งทำสงครามกับมุสลิมด้วยกันเองที่ลุกขึ้นมาต่อต้านตั้งแต่นูอัลดินตายสู้กับพวกที่ไม่ได้อยากจะเข้ากับซาลาดินแบบอยู่ดีๆเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงจะมานำพวกเราแล้วก็ต้องพยายามทำสงครามกับพวกชาวคริสต์แล้วก็รัฐครูเสดที่มีถึง4แห่งด้วยกันนะแน่นอนว่าหนทางซาลาดินคือไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบโอ้ฉันชนะชิวๆทุกรอบนะมันก็มีรอบที่ซาลาดินแพ้เหมือนกันแล้วก็มีแบบโดนรอบสังหารถึง2ครั้งด้วยกันนะคะแต่ซาลาดินก็คือรอดมาได้แล้วในจำนวนครั้งพวกนั้นเนี่ยครั้งที่คนจะจำมากที่สุดก็คือยุทธการมอนกิซาร์ดในปี 1177 นะคะที่ซาลาดินต่อสู้กับบอลวินที่4แห่งเยรูซาเล็มที่วิวเคยเล่าถึงไปนั่นแหละที่เป็นกษัตริย์หน้ากากเหล็กนะเพราะว่ารอบนั้นซาลาดินคือแพ้แบบหนักหน่วงมากคือสตอรี่ของซาลาดินเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบว่าในหนังแบบเฮ้ยฉันเป็นอันเดอร์ด็อกฉันมีคนน้อยกว่าฉันเลยแพ้แต่สุดท้ายฉันขึ้นมาชนะได้ไม่ค่ะรอบยุทธการมอนกิซาร์ดเนี่ยซาลาดินคือกองทัพใหญ่กว่าเยอะแล้วบอลวินที่4มีทหารอยู่ก็จืดเดียวเองแถมตัวบอลวินยังป่วยอีกนะรอบนั้นซาลาดินคือแพ้แบบแพ้หมดรูปแต่ซาลาดินก็ไม่ได้ยอมนะในปี 1179 เขาก็กลับมาเอาคืนบอลวินที่4แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มชนะมากขึ้นจนในปี 1183 เนี่ยเขาเริ่มยึดอเลปโปแล้วก็โมซูได้นะคะนอกจากเริ่มชนะเริ่มปักหลักได้แล้วเนี่ยตัวซาลาดินเองเขาก็ PR ตลอดเวลาเลยนะว่าที่ฉันทำอยู่เนี่ยเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อชาวมุสลิมขอให้มุสลิมทุกคนทุกเผ่าเนี่ยมารวมตัวกันเถอะเราจะมาปราบชาวคริสต์ด้วยกันเราจะยึดเยรูซาเล็มคืนพอสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะคนก็เริ่มจำซาลาดินได้มากขึ้นเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเอาจริงเริ่มเห็นถึงความมุ่งมั่นก็เลยเริ่มรวบรวมกำลังได้มากขึ้นแล้วก็มีหลายรัฐเนี่ยมาสวามิภักดิ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นซีเรีย
ยเมโสโปเตเมียตอนเหนือปาเลสไตน์รวมถึงตรงอียิปต์เองนะคะดังนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยตัวซาลาดินเองก็คือปกครองอาณาจักรที่แบบใหญ่มากๆและแล้วค่ะในที่สุดหลังจากที่รวบรวมคนได้เยอะพอในปี 1187 เนี่ยซาลาดินก็มองว่าเป็นเวลาอันเหมาะแล้วแหละที่ฉันจะได้ไปยึดกรุงเยรูซาเล็มคืนสักทีหนึ่งเขาก็เลยบู๊เลยแล้วศึกครั้งสำคัญที่สุดนั่นก็คือยุทธการที่ฮัตตินที่เป็นแบบทางตอนเหนือของปาเลสไตน์ปัจจุบันนะกองทัพของซาลาดินตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ 20,000 คนส่วนฝั่งคริสเนี่ยกองทัพนำโดยกีแห่งลูซินยองนะคะมีทหารประมาณ 15,000 คนก็จะเป็นพวกแบบพวกแฟรงก์อะไรทั้งหลายเนี่ยซาลาดินสามารถเอาทหารตัวเองล้อมพวกแฟรงก์ได้แล้วก็จัดการตัดเสบียงของพวกแฟรงก์ทั้งหมดจนฝั่งคริสเนี่ยอ่อนแรงแบบไม่เหลือซากแล้วนะคะไม่พอฝั่งซาลาดินยังสั่งให้จุดไฟเผาหญ้าแห้งสุมไฟเข้าไปพวกทหารชาวคริสก็คือแตกคือหนีไปหนีมากระจายมาเจอพวกซาลาดินก็โดนจับฆ่าไปอีกค่ะจนสุดท้ายเนี่ยฝั่งชาวคริสก็คือต้องยอมแพ้ไปเลยนะคะแล้วเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษของซาลาดินที่คนชอบพูดกันก็มาปรากฏตรงนี้นี่แหละคือตามคอนเซ็ปต์ปกติเนี่ยเวลาที่เราเอาชนะศึกฝั่งตรงข้ามได้ก็ต้องฆ่าสิ้นซากแบบต้องไม่ให้เหลือซากเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอาคืนกลับมาแก้แค้นได้ทีนี้ซาลาดินก็มองว่าก็ฝั่งครูเสดเขาก็ยอมแพ้แล้วอะซึ่งตามธรรมเนียมเนี่ยมันก็จะมีคอนเซ็ปต์ประมาณว่าถ้าศัตรูยอมแพ้ต้องปล่อยแต่ถ้าศัตรูดึงดันจนแบบปราบได้ฆ่าได้เลยสามารถจะปล้นจะฆ่าจะทำอะไรก็ได้เต็มที่นะซาลาดินก็มองว่าเขาก็ยอมแพ้ดังนั้นก็เลยเสนอไปบอกว่าพวกฝั่งที่โดนจับตัวได้เนี่ยไปเอาเงินมาไถ่ตัวเองแล้วกันพอไถ่ตัวได้เขาก็ปล่อยกลับไปแบบไม่มีรอยขีดข่วนสักแอะเลยนะคะและชัยชนะครั้งนั้นของซาลาดินนะคะก็ทำให้เขาสามารถเคลื่อนทัพต่อไปได้และสุดท้ายก็สามารถยึดเยรูซาเล็มกลับมาได้ภายใน3 เดือนถัดมานะคะซึ่งแน่นอนว่าข่าวการเสียเยรูซาเล็มเนี่ยก็ส่งไปถึงฝั่งชาวคริสต์คือแบบควันออกหูตกตะลึงว่าอยู่ดีๆโดนยึดเยรูซาเล็มกลับไปได้ยังไงโป๊ปนี่คือแบบไม่ได้นั่งไม่ติดแล้วควันออกหูแล้วก็เลยประกาศบอกว่าระดมชาวคริสต์เราจะต้องก่อสงครามครูเสดอีกครั้งเราจะต้องยึดเยรูซาเล็มกลับมามันก็เลยเกิดสงครามครูเสดครั้งที่3ขึ้นมาค่ะซึ่งถ้าอยากฟังแบบเต็มๆไปฟังในคลิปสรุปสงครามครูเสดเอานะจะได้เห็นภาพทั้ง2ฝั่งมากกว่านะคะใดๆก็ตามวันนี้เน้นเล่าไปที่ซาลาดินเป็นหลักคือฝั่งชาวคริสต์ตอนนั้นเนี่ยรวมกันทั้งหมด3กองทัพก็คืออังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ทัพผสมอีกทัพนึงนะคะเป็นทัพผสมระหว่างพวกออสเตรียเลบานอนแล้วก็พวกเยรูซาเล็มเดิมทีนี้พอสู้ไปสู้มามันก็จะเริ่มเห็นกันใช่ไหมว่าฝั่งชาวคริสต์ใครเด่นที่สุดฝั่งชาวคริสต์ที่เด่นที่สุดเนี่ยคือคิงริชาร์ดที่1ริชาร์ดใจสิงห์แห่งอังกฤษเพราะว่ารบเก่งมากจนสามารถแบบยึดเมืองเอ็กคอร์กลับมาได้ในปี 1191 ค่ะซึ่งเมืองนี้มันเป็นเมืองสำคัญเพราะมันเป็นเมืองติดทะเลใครยึดได้ก็สามารถส่งเสบียงส่งอาวุธขนถ่ายทหารได้ง่ายนะคะใครยึดสำเร็จคือมีชัยไปกว่าครึ่งตอนแรกทุกอย่างก็เลยดูแบบเอียงแล้วว่าชาวคริสต์ชนะแน่นะจ๊ะประเด็นคือที่เขาเล่ากันเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ริชาร์ดใจสิงห์ชนะเนี่ยเขาไม่ได้มาสุภาพบุรุษเวซาลาดินนะเขาฆ่าเรียบเลยนะคะทหารซาลาดิน 2,500 คนไม่เหลือเลยช็อตนี้ก็เลยจะเป็นช็อตที่คนชอบยกมาเปรียบเทียบกันว่าดูริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษกับซาลาดินสิเปรียบเทียบกันใครเป็นสุภาพบุรุษกว่ากันนะคะแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะริชาร์ดใจสิงห์กับซาลาดินคือยังไม่ได้ปะทะกันตรงๆนะต้องข้ามมาในช่วงปี 1191 ถึง 1192 ค่ะริชาร์ดใจสิงห์ถึงจะแบบว่ารุกคืบมาอีกตอนแรกท่าดีมากเหมือนจะยึดไปถึงเยรูซาเล็มได้เลยนะเดินทางมาจนถึงบริเวณที่เรียกว่าจัฟฟาตรงนั้นมีกองทัพของซาลาดินตั้งอยู่2ฝั่งนี้ก็เลยได้เจอกันของจริงค่ะปรากฏว่าตีกันไปตีกันมาแป๊บหนึ่งเกิดคิดกันขึ้นมาได้ว่าไม่เอาดีกว่าเลิกลบดีกว่าก็เลยเจรจาสงบศึกกันเกิดเป็นสนธิสัญญาจัฟฟาเป็นข้อตกลงบอกว่าให้ฝั่งมุสลิมเนี่ยดูแลเยรูซาเล็มไปแต่ว่าฝั่งคริสต์เนี่ยก็จะไม่ยกเลิกอาณาจักรที่ชื่อว่าเยรูซาเล็มนะแล้วก็ขอให้ชาวคริสต์เนี่ยสามารถเข้าไปแสวงบุญในกรุงเยรูซาเล็มได้ซึ่งการศึกรอบนี้เนี่ยนะคะมีคนวิจารณ์กันออกไปเป็น2ทางเลยทางแรกก็บอกว่าเนี่ยซาลาดินเนี่ยเป็นนักสู้นะสามารถทำศึกไปจนได้ชัยชนะแล้วก็เลือกทางเจรจามากกว่าจะสู้ให้ตายกันไปข้างส่วนอีกกลุ่มนึงก็จะมองว่าโอ้โหที่เจรจากันเนี่ยไม่ใช่ว่าสุภาพบุรุษอะไรหรอกคือรบกันแบบจะตายแล้วทั้งคู่ไม่มีใครไหวแล้วนะคะดังนั้นก็เลยต้องมาเจรจากันคือมีคนวิเคราะห์นะบอกว่าตอนนั้นริชาร์ดคืออยากกลับอังกฤษใจจะขาดแล้วก็รู้ตัวด้วยว่าต่อให้ตัวเองยึดเยรูซาเล็มได้แต่ว่าทหารอะไรก็คือหมดสภาพหมดแล้วถ้าสมมติว่ายึดได้เดี๋ยวแป๊บนึงก็ต้องมีคนมาตีคืนแล้วก็โอ้โหไม่ไหวแน่ๆเละแน่ๆแต่ใดๆก็ตามจากเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อให้เจรจาสงบศึกแต่เขาก็จะถือว่าฝั่งมุสลิมเนี่ยชนะนะคะเพราะว่าฝั่งคริสต์ไม่สามารถยึดเยรูซาเล็มคืนได้นั่นเองแล้วมันก็เลยเป็นอันจบสงครามครูเสดครั้งที่3ไปด้วยผลแบบนี้ค่ะดังนั้นในปี 1192 เนี่ยนะคะซาลาดินก็เลยถอนกำลังค่ะกลับไปอยู่ที่กรุงดามัสกัสเหมือนเดิมและแล้วผ่านไปไม่นานค่ะในปี 1193 เนี่ยซาลาดินหลังจากใช้ชีวิตเป็นนักรบมาทั้งชีวิตก็ป่วยนะคะมีอาการปวดท้องอาเจียนหมอรักษาเท่าไหร่
ก็รักษาไม่หายจนในที่สุดเขาก็ตายจากไปค่ะและในตอนนั้นเองนะคะความจริงก็เปิดเผยค่ะว่าทั้งที่ซาลาดินเนี่ยเคยเป็นคนที่รวยมากรบมาทั้งชีวิตแต่ว่าเงินของซาลาดินเนี่ยแทบไม่เหลือเลยเพราะว่าในระหว่างที่เขามีชีวิตเนี่ยเขาเอาเงินให้คนอื่นยืมไปหมดเลยนะคะถึงขนาดที่ว่าปกติกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หลุมศพต้องอลังการงานสร้างมากๆค่าทำศพซาลาดินไม่พอหลุมศพซาลาดินก็เลยเรียบง่ายมากๆค่ะแล้วลูกหลานของซาลาดินที่ขึ้นมาปกครองต่อก็เข้มแข็งไม่พอนะคะสุดท้ายก็โดนมุสลิมด้วยกันนี่แหละยึดอำนาจไปเป็นอันจบราชวงศ์ของซาลาดินไปเปิดทางให้ราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์มัมลุกนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าตัวซาลาดินเองเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในคนที่โลกตะวันตกชาวคริสต์เนี่ยยกย่องมากๆว่าเฮ้ยต่อให้เป็นฝั่งมุสลิมแต่คนนี้สุภาพบุรุษคนนี้มีคุณธรรมของนักรบเป็นคนมีเกียรติเป็นคนแบบมุ่งมั่นนะซึ่งเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่มีคนอวยแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนั้นระบบอัศวินมันกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ไงซึ่งก็ก่อร่างสร้างตัวอยู่ภายใต้คุณค่าเหล่านี้นี่แหละที่ต้องการให้มีความเป็นสุภาพบุรุษอ่อนโยนต่อผู้หญิงมีน้ำใจการที่ซาลาดินไม่ฆ่าเฉลยแต่ว่ายอมไม่ไถ่ตัวเนี่ยนะคะในขณะที่ริชาร์ดใจสิงคือฆ่ายับเนี่ยนะแถมตอนหลังมาเลือกเจรจาอีกไม่ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มก็เลยได้ใจชาวคริสต์ยุคหลังไปเต็มๆเลยค่ะแล้วชาวคริสต์ชาวยุโรปเนี่ยยกย่องซาลาดินถึงขนาดที่ว่าในคู่มืออัศวินที่บอกว่าแบบอัศวินต้องทำตัวแบบนั้นแบบนี้มีชื่อซาลาดินอยู่นะคะเป็นตัวอย่างว่าต้องทำตัวเหมือนซาลาดินจ้ะทั้งที่เป็นศัตรูกันนะทุกคนแล้วคือถ้าจะยกย่องศัตรูเกินไปมันก็ดูแบบว่าไม่เก๋ไม่อะไรใช่ปะมันก็เลยต้องมีเรื่องเล่าต้องมีข่าวลือกันหนักไปกว่านั้นอีกว่าสุดท้ายซาลาดินนะปลอมตัวมาอยู่ที่ยุโรปมาเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสต์จะได้ฟังดูดีไงว่าแบบที่เขาเป็นคนดีขนาดนี้เพราะสุดท้ายเขาหันมาศรัทธาพระเจ้าของเราแหละคือเอาว่าเรื่องของซาลาดินก็เลยกลายเป็นเหมือนตำนานไปเลยต่อให้ผ่านไปหลายร้อยปีคนก็ยังเล่าถึงซาลาดินยังเอามาเขียนกลอนชมเชยมายกย่องเป็นวีรบุรุษเป็นอะไรกันยาวๆเลยนะคะแต่ใดๆก็ตามมีคนชมก็มีคนด่ามันก็มีคนด่าซาลาดินหลายเรื่องเหมือนกันเช่นตอนนั้นทำไมไม่รบให้ชนะไปเลยทำไมไปเจรจากับฝั่งริชาร์ดใจสิงล่ะแล้วยอมให้ชาวคริสต์เข้ามาเดินเต็มเยรูซาเล็มเนี่ยมันอารมณ์อร่วยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเนื่องจากซาลาดินเนี่ยนับถืออิสลามซุนนีบางคนเขาก็เลยไม่ค่อยพอใจที่ซาลาดินบังคับให้คนในอาณาจักรตัวเองเนี่ยนับถืออิสลามซุนนีไปด้วยค่ะดังนั้นต้องบอกว่าซาลาดินเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ความเห็นแตกต่างกันมากในประวัติศาสตร์ขึ้นเพราะว่าเราอ่านเวอร์ชั่นไหนดูเวอร์ชั่นไหนหรือว่าอะไรยังไงเลยนะคะแต่นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของซาลาดินที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆต้องบอกว่ามันมีที่นึงนะที่ทำให้เราได้ยินชื่อของซาลาดินบ่อยๆค่ะก็คือใครที่สนใจไปอียิปต์กับวิวนะคะกับ Point View on Tour เนี่ยบางทีอาจจะได้ยินชื่อซาลาดินมาบ้างเพราะว่าในบาร์โปรแกรมทัวร์ของ Point View on Tour ที่จัดไปที่อียิปต์เนี่ยนะคะใช่ค่ะ Point View on Tour เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลายเนาะมีหลายแบบมีแบบสั้นแบบยาวแบบที่เหมาะกับคนนั้นเหมาะกับคนนี้นะคะในหลายๆโปรแกรมเนี่ยเราจะพาไปที่ป้อม Citadel of Cairo ก็คือเป็นป้อมแห่งเมืองไคโรซึ่งมีชื่อเล่นว่าป้อมซาลาดินค่ะเนื่องจากนั่นคือป้อมที่ซาลาดินเนี่ยไปสร้างเอาไว้ตอนที่เอาไว้เล็งว่าแบบจะยึดเยรูซาเล็มแล้วนะแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วราชวงศ์ต่อๆมาก็มาใช้ดังนั้นนี่คือหนึ่งในสถานที่ที่สวยมากๆนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องจาก UNESCO World Heritage ด้วยเอาว่าถ้าสมมติใครอยากเห็นป้อมซาลาดินด้วยตาของตัวเองหรืออยากเห็นอียิปต์ด้วยตาของตัวเองนะคะลองติดต่อ Point View on Tour มาดูได้ค่ะเพราะว่าเรามีโปรแกรมหลากหลายมากจริงๆนะคะแล้วบอกเลยว่าแต่ละโปรแกรมรับจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ